อีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่แฟนๆตั้งตารอคอยครับสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของศิลปินหนุ่มสุดฮอต JB หรือว่าอิมแจบอมลีดเดอร์วง GOT7 นะครับที่บินลัดฟ้ามาถึงเมืองไทยตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับเพื่อจะระเบิดความมันในกิจกรรม2022 World Tour JB Press Plus in Bangkok วันที่14ถึง16ตุลาคมนี้ที่ Impact Exhibition Hall 5และ6เมืองทองธานีครับงานนี้ครับเรียกว่ากระแสความคิดถึงของเหล่าอากาเซ่นี่ต้องบอกว่าล้นหลามมากๆเลยครับเพราะว่าถือเป็นการมาเยือนไทยในรอบ3ปีของ JB ครับทำให้ Hashtag Welcome JB to Thailand ยังคงติดเทรนด์ Twitter ข้ามวันนะครับรวมถึง Hashtag 2022 JB World Tour ก็ติดเทรนด์อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับซึ่งก่อนที่จะไประเบิดความมันกันในคอนเสิร์ตครับ JB ได้ส่งเพลงเรียกน้ำย่อยในงานแถลงข่าวมาให้แฟนๆได้ฟังกันแบบสดๆด้วยครับแน่นอนได้นะฮะเรียบร้อยนะฮะพี่ๆสื่อมวลชนครับโอเคนะฮะขอเสียงปรบมือคุณ JB ครับคำสวีดา Yes we go up if you let it down นั่นก็แปลว่า That's too much มันกันเดินเดินแม้นั้นจะชินหรือนอปะมองก็ตื่นว่าก็เราสู้เราเล่นดาวดาวดาวเย้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ